สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม MWT Tank Battle กันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมซึ่งครั้งนี้ผมมาพร้อมกับรถถังใหม่ใน Battle Pass แบบพรีเมียมนั่นก็คือเจ้าชอนมา2ทุกคนบอกเลยรถถังคันนี้นะครับเป็นรถถังเรียกได้ว่าระดับสูงแล้วก็เป็นพันโหดเลยนะครับของทางเกาหลีเหนือวันนี้จะมารีวิวให้ดูครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับน่าสนใจขนาดไหนย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าเป็นรถถังจากBattle Pass แบบพรีเมียมนะคือเติมเงินนะครับถึงจะได้มาชอนมา2ครับรถถังหลักเราไปดูในส่วนของตัวเลขต่างๆนะครับหรือสแต็กต่างๆนะครับเมื่อเราอัปเกรดถึงมาร์ค3นะครับอัปเกรดอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยนะครับก็จะได้เลือดของรถถังมา 69,000 ยังไม่ถึง 70,000นะครับก็ถือว่าเป็นรถถังที่มีเลือดนะครับค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะส่วนความเร็วนั้น60กว่านะครับสิ่งที่ด้อยเลยก็คือความเร็วถอยหลังนะครับแค่29เท่านั้นการหมุนป้อมปืน30ก็ถือว่านะครับการหมุนตัวถัง30กว่านะครับป้อมปืน41ไม่ได้โดดเด่นสำหรับตรงนี้นะครับในส่วนของอุปกรณ์ฮะอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ได้มาก็จะเป็นกระสุนนะครับแถวบนทั้งหมดแล้วก็ยังมีกล้องจับความร้อนนะครับมีระบบป้องกันเชิงลุกนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ยังมีตัวเพิ่มกำลังเครื่องยนต์นะครับที่อยู่ท้ายสุดด้วยนะครับจุดเด่นของรถถังคันนี้ก็คือเราไปดูส่วนของอำนาจการยิงครับมาพร้อมกับปืนใหญ่นะครับ125มิลลิเมตรนะครับซึ่งสามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกาะและกระสุนฮีทนะครับเรียกได้ว่ามีอัตราการเจาะเกาะเนี่ยไม่เยอะนะครับสำหรับลูกฮีทนะอัตราการเจาะเกาะเนี่ยแหมน้อยมากๆนะ480ครับดาเมจ 16,000 อะไรประมาณนี้นะครับส่วนลูกเจาะเกาะนะครับอัตราการเจาะเกาะ700กว่านะทุกคนนะครับดาเมจ 15,000 คือเท่าที่มองเนี่ยไม่ได้มีคือเรียกได้ว่าธรรมดามากนะแต่จุดเด่นก็คือมีลูกจรวดครับผมนะมีตัวนี้ครับจรวดนะครับเป็นขีปนาวุธนะครับติดมาด้วยนะครับในแมกกาซีน4นัดนะครับคืออัตราการเจาะเกาะ800นะครับก็ฟังดูไม่ได้เยอะนะครับนะฟังดูไม่ได้เยอะนะเมื่อเทียบกับคันอื่นๆนะครับแรงระเบิดเนี่ย6,000นะครับความเร็วของกระสุนช้ามากๆนะ320นะครับแล้วก็มีเครื่องยิงลูกระเบิดครับที่สามารถบรรจุลูกระเบิดฮีทแล้วก็ลูกระเบิดเพลิงได้ด้วยนะครับนะครับปืนกลครับนะมาพร้อมกับปืนกล 7.62 อาวุธทั้งหมดนะครับยิงได้ทั้งภาคพื้นดินอากาศนะครับผมแต่บอกไว้นิดนึงว่าแอบยิงยากเดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนเล่นนะครับแล้วก็จะพูดถึงให้ฟังนะครับประมาณนี้นะครับเรามาดูในส่วนของเกราะกันบ้างครับในส่วนของเกราะนั้นได้ทำการเสริมแกร่งปรับปรุงขึ้นมาครับนะก็คือมีเกราะปฏิกิริยาอยู่ด้านข้างนะครับเรียงเป็นแถวตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเกราะคอมโพสิตอีก1ชั้นนะครับตามด้วยนะครับชั้นในสุดนะครับตรงแถบตีนตะขาบก็จะมีแผงยางกันระเบิดครับผมด้านหน้าครับมาพร้อมกับเหล็กนี่ครับผมเกาะเหล็กเนี่ยนี่ประมาณนี้เลยนะครับด้านบนมีประกอบเกาะปฏิกิริยานะครับแล้วก็เกาะคอมโพสิตตรงป้อมปืนนี่ครับส่วนชิ้นส่วนสำคัญครับเรามาดูกันสักนิดหนึ่งชิ้นส่วนสำคัญเนี่ยอยู่ที่ด้านหลังป้อมปืนครับเป็นรางกระสุนนะขนาดใหญ่มากเรียกได้ว่าถ้าเกิดโดนอ้อมหลังหรือโดนด้านข้างเนี่ยทั้งบนเนี่ยไม่เหลือครับนะส่วนด้านล่างเล็กนิดเดียวครับไม่น่าเป็นห่วงถังเชื้อเพลิงอยู่ด้านหน้าครับอาจจะทำให้เกิดไฟลุกไหม้ได้ง่ายนะครับสำหรับเจ้าคันนี้แต่บอกเลยเท่าที่เล่นนะครับไม่ได้อ่อนแอนะครับนะไม่ได้อ่อนแอนะครับและคันนี้ครับบอกเลยว่าเป็นรถถังที่นะครับมีความแม่นยำสูงมากๆนะครับถือว่ายิงได้ดีเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าคันนี้เล่นแล้วสนุกขนาดไหนเรามาเริ่มกันเลยครับผมเจ้าคันนี้ครับชอนมา2ก็ตอนที่ดูค่าตัวเลขเนี่ยดูเหมือนจะขาดความคล่องตัวในเรื่องการถอยหลังหรือการหมุนป้อมปืนหรืออะไรพวกนี้นะครับแต่พอมาเล่นจริงนี่ครับกับดูว่าเฮ้ยมันเหมือนต่างกับตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับผมลองขับนะครับในลักษณะที่เป็นพื้นแข็งพื้นอ่อนหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าขับเคลื่อนได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วการยิงครับคอมโบกันได้สวยงามมากๆนะครับไม่ว่าจะการยิงจากปืนใหญ่แล้วก็ยิงจากจรวดแล้วก็ยิงจากลูกระเบิดอะไรประมาณนี้ถ้าใช้จนคล่องเนี่ยบอกได้เลยว่าคันนี้ทำดาเมจได้อย่างดีนะครับถึงค่าตัวเลขจะออกมาดูน้อยๆก็จริงนะครับแต่ด้วยความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงของมันเนี่ยก็เลยทำให้โดนยิงจุดอ่อนหรือเป้าหมายได้ค่อนข้างง่ายนะครับนะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเรายิงรถถังคันไหนด้วยนะครับการเล่นระยะประชิดนะครับก็นำมาเล่นให้ดูกันอีกเช่นเคยจังหวะนี้เนี่ยบอกได้เลยว่านะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอทนะถ้าเป็นคนจริงๆเนี่ยนะครับอย่างตรงเนี้ยผมอาจจะลดระเบิดไปแล้วก็ได้นะทุกคนอันนี้ก็พยายามยิงสู้ครับยิงทุกอย่างที่มีฮะนะครับพยายามหาจุดอ่อนแล้วก็ยิงสู้ครับแบบนี้เลยทำดาเมจรัวๆครับ16,000 28,000แล้วนะครับยิงกันแบบนี้ฮะนี่ครับอาศัยที่ว่าโหลดเร็วครับนะรีโหลด5 วินาทีครับสำหรับปืนใหญ่แล้วก็จรวดนะครับแมกกาซีน4 นัดลูกระเบิดอีกนะครับใส่เข้าไปเต็มเหนี่ยวแบบนี้ก็สามารถที่จะเล่นได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับคันนี้นะครับเลือดนะครับดูเหมือนจะเยอะก็จริงนะครับค่อนข้างเยอะแต่ก็แอบบางนะครับมีเกราะปฏิกิริยาเยอะก็จริงนะครับแต่เวลาโดนกระสุนเจาะเกราะด้านหน้าเนี่ยก็ถือว่าอันตรายนะครับก็คือโชคดีตรงที่ว่านะครับรางกระสุนนั้นมันอยู่ด้านบนนี่ครับนะรางกระสุนก็อยู่ด้านบนก็อาจจะทำให้ยิงยากนิดนึงนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องควรระวังเลยก็คือเขาเรียกว่ามุมก้มเงยครับมุมก้มเงยของปืนใหญ่และปืนกลเนี่ยค่อนข้างแคบนะครับเจ้าคันนี้ค่อนข้างแคบเลยนะครับนะมุมก้มเงยครับต้องระวังเลยผมลองเล่นดูหลายครั้งครับเจอปัญหานะครับก้มได้น้อยเงยได้น้อยนะครับโดยเฉพาะปืนกลที่ต่อต้านอากาศยานนะครับโหเงยได้นิดเดียวนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรหรือเปล่าครับคือเงยได้น้อยมากนะครับถ้าเพื่อนๆมีโอกาสลองขับก็ทดลองได้นะครับลองไปขับดูนะครับจะรู้เลยว่ามุมเงยมันน้อยมากนะเรามาลุยกันต่อเลยครับผมจังหวะนี้นี่ฮะแต่ถ้าเกิดมีมุมไกลๆแบบนี้นะครับไม่ต้องก้มมากเราสามารถยิงคู่ต่อสู้ให้แตกได้ลูกฮิตครับทำผลงานได้ดีนะครับลูกฮิตทำผลเนี่ยจังหวะเนี้ยอย่างเงี้ยยิงไม่ได้นะทุกคนเหมือนมันใกล้แล้วมันก้มมากมันยิงไม่ได้กว่าจะยิงได้นี่คือนี่จรวดครับยิงด้วยจรวดคอมโบเข้าไปครับแบบนี้สวยงามครับก็ถือว่านะครับเล่นสนุกนะครับคันนี้ผมถือให้เป็นการเล่นสนุกแล้วกันแล้วก็มีความแม่นยำสูงสำหรับความคิดส่วนตัวนะครับนี่ฮะถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วรูปร่างหน้าตาก็ถือว่าเท่พอเอาเรื่องเหมือนกันนะเท่พอสมควรนะครับก็เล่นได้สนุกครับอย่างที่บอกนะมันมีอาวุธเยอะไงหลากหลายครับใช้คอมโบให้คล่องๆนี่คือโอ้ยอันนี้เงย ผมตอนแรกจะกดเล็งนะครับกดพลาดไปหน่อยครับทำให้เงยขึ้นฟ้าไปเลยนะนี่ครับเปรี้ยงสัดเข้าไปครับ16,000แล้วเหยียบคู่ต่อสู้ถึงกับแตกครับนี่ก็คือมาเล่นในระยะประชิดให้ดูเดี๋ยวจะมีการเล่นระยะไกลด้วยนะครับเล่นระยะไกลที่จะดูความแม่นยำนะครับนี่ไปเลยโอ้โหจนกำแพงครับสะกิดกำแพงทีละหน่อยแบบนี้เลยนะเฮ้นี่เลือดเหลือครึ่งหลอดครับซัดไปเปรี้ยง8,000นะครับนี่ครับยิงด้วยลูกระเบิดอุ้ยยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างนะทุกคนวิ่งเร็วนี่ครับถอยหลังชนก็ทำให้คู่ต่อสู้แตกได้ครับเพราะเราลดหนักไงถอยหลังกระแทกซะเลยนะครับอุตส่าห์จะวิ่งอ้อมเรานะครับจากประสบการณ์การเล่นนะครับทดสอบมาก็ถือว่าเล่นสนุกฮะยังไม่เจอปัญหาติดขัดอะไรนะยิงครับจังหวะนี้จะยิงตูดซะหน่อยครับยิงตูดบึ้ม17,000ครับลูกระเบิดฮะยิงบึ้ม12,000โอ้โหเกมจบพอดีเรามาดูในส่วนของการยืนยิงระยะไกลๆบ้างมาพร้อมกับแผนที่ใหม่เลยนะครับการยิงแบบไม่ต้องซูมนะครับนี่ฮะแม่นมากนะทุกคนนะครับระยะไกลๆแบบนี้นะครับ400 กว่าเมตรคือแม่นมากนะครับจรวดก็ยิงไปได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีระบบป้องกันก็ยิงไม่ค่อยเข้าติดเนินนะครับติดเนินจรวดเนี่ยนะครับความรู้สึกในการเล่นจรวดเนี่ยบอกได้เลยว่าช้ามากนะครับมันช้าไม่ว่านะครับแล้วก็วิ่งแบบวืบมันไม่ค่อยช้าเนี่ยคือถ้าวิ่งเป็นเส้นตรงเนี่ยมันก็ดูดีนี่ครับแต่ความแม่นยำระยะไกลเนี่ยดีมากๆนะครับยิงแล้วรู้สึกประทับใจเลยอันนี้ผมก็ลองยิงด้วยจรวดดูจรวดวิ่งดินะครับนี่เห็นไหมนะครับพอใช้ปืนใหญ่ยิงเนี่ยโหโดนเลยครับยิงเข้านะเพราะมีอัตราเจาะเกาะสูงอันนี้ลองยิงด้วยลูกระเบิดครับก็ถือว่าระยะไกลเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับผมว่าระยะไกลเล่นสนุกครับดาเมจค่อนข้างคงเส้นคงวาอันนี้ลองยิงด้วยจรวดครับไม่เข้าทุกคนนะครับโอ้โหทนจริงๆคันนี้ว่าแห่นะครับยิงครับบึ้มนี่ฮะ15,000นะครับดาเมจค่อนข้างดีครับโอ้ยติดเนินนะติดเนินอันนี้นี่มีทั้ง ลำธารมีทั้งเนินนะครับเยอะไปหมดเลย
ผมก็พยายามลองยิงไกลๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะทั้งจรวดลูกระเบิดแล้วก็ปืนใหญ่นะครับเพื่อเห็นแบบอันนี้น่าจะโดนนะแต่ไม่โดนทุกคนนะครับนะลูกระเบิดยิงไปไม่โดนครับแต่ดูแล้วปืนใหญ่ยิงไปโดนนะครับผมก็พยายามลองยิงหลายๆรอบนะครับเอ๊ะทำไมไม่โดนเนี่ยหรือว่าโดนแล้วมันไม่เข้าก็ไม่แน่ใจนะอาจจะมีตัวซับแรงระเบิดนี่ครับแล้วเราก็โดนยิงด้วยนะครับแต่ก็ยังพอทนได้ครับนี่ฮะแอบอย่างนี้ยังไงฮะเดี๋ยวลองยิงครับเปี้ยงนี่ครับ15,000คือน่าสนใจมากๆครับในระยะนี้ยิงเข้าไปโอ้โหระเบิดตุ่มตามนี่ฮะยิงทำได้ดีครับสำหรับระยะไกลเล่นแล้วก็เพลินเลยแหละสนุกดีครับโหลดเร็วด้วยนี่ฮะยิงไปบึ้มเข้าน้อยจังเลยนะครับแม่นี่ครับพอเปลี่ยนเป็นปืนใหญ่ตรงนี้ครับตอนที่เล่นเนี่ยไม่เห็นนึกว่าตายนึกว่าเขาระเบิดไปแล้วนะครับแต่ที่ไหนได้ยังไม่ระเบิดนะผมเปลี่ยนเป้าเลยอะเสียดายครับนะไม่งั้นในคันเมื่อกี้เนี่ยแตกแน่ๆนะครับตอนที่ผมเล่นน่ะดูนึกว่าเขาตายไปแล้วนะครับเลยหันมาดูตรงนี้ครับแต่ที่ไหนได้ตอนมาทำคลิปเอ้ามันยังไม่ตายนะทุกคนแต่จังหวะนี้ครับทำได้ดีฮะดูครับระยะไกลครับก็เรียกได้ว่าเข้าเกือบทุกนัดนะในจรวดติดเนินอีกนั่นน่ะยังอยู่เลยนะนี่ครับแต่ผมไม่เห็นนะครับตอนเล่นผมไม่เห็นเลยไปเล็งเป้าอื่นนี่ครับเข้า 6,000 ครับเอา 6,000 2,000นะครับพยายามยิงลองไปเรื่อยครับเนี่ยยังอยู่เลยแต่ผมไม่เห็นได้ยังไงนะครับตอนเล่นนะเนี่ยครับคันทางซ้ายอะทุกคนนะครับไม่ใช่กลุ่มนี้นะไอ้กลุ่มนี้อยู่กันเป็นกลุ่มครับผมลองยิงปืนใหญ่เข้ากำแพงตรงนี้กำแพงไม่แตกนะแม่กะจะเปิดกำแพงให้เห็นยืนอยู่2 คันตรงนี้ครับก็เลยทดสอบความแม่นระยะไกลยิงเข้าไปครับโดนไหมเอาโดนนะครับแต่ป้องกันแรงระเบิดได้ยิงครับมาเรียกว่ายิงเข้าเกราะครับลองยิงลูกระเบิดไปดูครับบึ้มยิงครับนี่ครับ16,000เริ่มนะครับสงสัยเกราะจะแตกนะทุกคนเอ้ยยังไม่แตกอีกนะครับจรวดนี่ครับอัดเข้าไปอีก16,000โอ้โหโอ้ยกันนู้นวิ่งอยู่บนหัวเลยขึ้นไปได้ยังไงบนเนินนี่ครับเริ่มเข้าแล้วทุกคนนี่ครับยิงเริ่มเข้าฮะอีกนัดเดียวยังไงบึ้มเรียบร้อยครับนี่แหละครับคือพิษสงของเจ้าคันนี้นี่เพิ่งกลับมายิงให้คันนี้นะไอ้คันนี้ยืนโล่งๆตั้งนานเลยนะครับยิงครับนี่ฮะ16,000ยืนโล่งๆตั้งแต่ตอนที่ผมบอกอะแต่ผมกลับไม่เห็นนะครับตอนเล่นแม่ดูไม่ทั่วเสียดายยิงไกลเป็นเข้าครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับขอให้เป้าจับได้นี่ไม่ติดสิ่งกีดขวางแล้วโดนนี่ครับ16,000ฮะเอ้ยจรวดพุ่งตามไม่ทันแล้วนี่ครับยิงสวนเข้าไปครับติดเกาะครับหรือไม่ก็ชั้นแลบอะไรประมาณนี้แหละก็ทำให้เล่นระยะนี้เล่นดีจริงๆนะครับน่าสนใจนะครับพาร์ทนี้เพราะว่ามีรถถังคันนี้นะครับแล้วก็ยังมีเครื่องบินทำเพจด้วยก็เป็นแบทเทิลพาร์ทที่น่าสนใจนะโอ้โหทีเดียวแตกเลยทุกคนโหดจัดนะครับทีเดียวแตกเลยครับนะยิงแบบอัตโนมัตินะครับเป้าจับแล้วยิงก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าคันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ส่วนตัวรู้สึกว่าชอบมากๆนะครับอาจจะดูความแข็งแกร่งตอนเล่นระยะประชิดอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ยิงระยะไกลได้ดีนะครับแล้วก็ข้อเสียหนักๆเลยก็คือปืนกลครับมุมเงยการยิงต่อต้านน้อยมากๆก็พิจารณาดูครับผมและเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย